สวัสดีจ้ามาพ่อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้กับมีเมนูตำทะเลค่ะมีปลาหมึกนี่จ้ะมีปลาหมึกแล้วก็มีหอยแครงตัวใหญ่ๆแล้วก็หมูเด้งค่ะตำทะเลยามเย็นนะคะ ตอนเย็นจ้าเป็นข้าวแรงด้วยจ้ะมาจ้าเขากลับมากินเลยจ้าก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจ้าและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเลยไปเลยชาแนลด้วยจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจให้นางมาตลอดด้วยจ้ามาจ้ามากินข้าวน้ำนั้นนี่จ้าน้องไม้โชว์น้องไม้ที่นางไปหาคลิปแรกเลยคลิปวันก่อนที่สกินนี่เด้อจ้าคลิปเป็นน้องไม้ นอนนั่งดินจ้าตอนแรกว่าจะตำแจ่วจ้ะมันนี่อยากกินส้มตำจ้ามากินเลยจ้ะผักกันนี้นี่จ้ะต้นหอมผักชีแล้วก็น้ำไม้แล้วก็ผักทอดจ้านี่จ้ะมาจ้ามากินข้าวน้ำกันข้าวแล้งจ้าบ่แม่นข้าวหรอกเป็นของกินเล่นจ้ะมีหมูเด้งน้ำจ้ะแล้วก็ลากันหิวข้าวใส่มือเลยจ้ะมื้อนี้บ่มีเส้นจ้ะบ่มีขอบคุณน้ำไม้หวานอร่อยมากเป็นน้ำไม้หวานจ้ะต้มแป๊บเดียวไม่ได้กล้องอยู่ไกลจ้ะกล้องเสียอยู่ไกลจ้ะเห็นว่าชัดหอยแครงตัวนี้ไงนะจ๊ะตัวนี้จ้ะหอยแครงวันนี้บ่มีเส้นข้าวปุ้นเป็นน้ำใหม่แซ่บจังหอมจังเป็นน้ำใหม่หวานหอมเอามือมันตำปวดเห็นว่าจ้ะแซ่บน้ำที่นะโอ้ยสัวสิได้กินแล้วค่ะจัดโลเคชั่นไหมอยากให้พี่น้องเห็นน้ำจ้ะเห็นไหม
กซ้ายจ้ะส่วนกินน้ำบ่กินเอาอีกแล้วจานผักว่าเป็นยังก็จะเป็นจานเนาะตำสุกแล้วกันหอยแข็งอ้วนๆจ้ะไม่แซ่บจ้ะน้ำไม่หวานมันมีรสขมเลยเอาไหมลูกใส่หมูเด้งน้ำจ้ะจุดไหมแบบตัวใหญ่จ้ะไปโอ้ยคันมีข้าวปุ้นเนาะแซ่บส่วนน้ำกินน้ำเลยเด้อจ้ะนั่งกินกับแม่เลยแม่ลูกหอยตัวใหญ่ๆจ้ะหอยแข็งสะใจคักแต่หอยตัวใหญ่
นั่งตรงนี้มาไม่เห็นหรอกมันเยอะไม่ได้นะครับไม่อยากออกกล้องแต่ลูกซ้ายเผ็ดจังเผ็ดครับใส่พริกเป็นสาวเกินสาวน่ะเผ็ดโอ้ยหมูเด้งเนี่ยแซ่บร้องเบิ่งนะจ๊ะแบบไม่ทันจะกินคุณตำหมูเด้งมันตัวนี้ไงทั้งเผ็ดทั้งแซ่บมันบ่มีข้าวปุ้นมันกับน้ำบ่มันถ้ามีข้าวปุ้นมาแก้มเนี่ยมันสิบ่เผ็ดปานนี้จิ้มแซ่บจ้ะกินมาปากบอกว่าน้ำลายน้ำตาไหลแล้วจ้ะเผ็ดแห้งจ้าแล้วจ้าคลิปนี้นะเราฝากไว้แค่นี้แล้วจ้าฝากพี่พ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยด้วยจ้ามาพอกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีจ้าเผ็ดไลค์ค่ะเผ็ดแห้ง